วันนี้อากาศดีมากค่ะเพื่อนๆได้โอกาสนะคะจะเอารถไถออกมาเพื่อที่จะไปไถพื้นที่สวนค่ะรถไถคันนี้เกดซื้อมา10 กว่าปีแล้วนะเพื่อนๆใช้ดีมากๆค่ะก็ใช้ได้ทุกปีนะคะไม่เคยมีปัญหาแบบอะไรมากมายนะคะวันนี้เกดก็จะเอาไปไถที่สวนแต่ว่ายังไม่ได้สตาร์ทนะคะก็จะลองดูว่ามันจะสตาร์ทติดหรือเปล่าเมื่อวันก่อนนี่เกดเอามาลองแล้วนะคะเขาสตาร์ทติดอยู่แต่ว่าวันนี้ยังไม่ทราบค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะมาลองดูกันค่ะลองดูว่าจะเป็นยังไง